หมดก็มันคือไอ้ร้านที่ขายจะแพงปะแต่พ่อกับแม่เป็นคนจ่ายก่อนแต่นี่น่าจะต้องแพงSer det lige, så fokus på, hvordan vi gik. เดี๋ยวนี้เราทำ